มาหาหมอครั้งแรกก็เซอร์ไพรส์เพราะหมอเจอเนื้องอก7 เซนแล้วทำไงอ่ะ ต้องผ่าไหมอ่ะ สวัสดีค่ะขวัญ วรงค์พร วิเชยดิตค่ะวันนี้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะทำให้ทุกท่านได้รู้จักกับสถานที่แห่งนี้มากยิ่งขึ้นเรียกว่าเป็นที่ที่สร้างรอยยิ้มให้กับครอบครัวนะคะแน่นอนว่าคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยเราก็อยากจะมีลูกและวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่ามารับการรักษาแล้วก็เข้าสู่โปรแกรมการรักษาผู้มีบุตรยากที่ Prime Fertility Clinic ที่นี่นะคะวันนี้ขอต้อนรับน้องหมิงน้องไปนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ต้องบอกว่าคุณหน้าคุณตากันดีนะคะน้องไปค่ะ ครับ วันนี้มาในฐานะของหนึ่งคู่ที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำแต่ตอนแรกเลยจริงๆเอาจริงๆเลยเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาถึงขั้นเริ่มด้วยการทำอีกซี่ใช่ค่ะตอนแรกอาจจะแค่มาปรึกษาหมอว่าเราจะฝากไข่เพื่อลูกคนที่2นั่นคือตอนลูกคนแรกเดี๋ยวเราจะลองแบบพยายามธรรมชาติก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ปรากฏว่ามาหาหมอครั้งแรกก็เซอร์ไพรส์เพราะหมอเจอเนื้องอก7 เซนไม่รู้มาก่อนเลย ไม่รู้มาก่อนเลยเพราะหมิงไม่เคยตรวจภายในเลยอันนี้เป็นครั้งแรกที่มาตรวจกับหมอ คือแต่งงานมาได้ ปีกว่า ปีกว่า ครับ อย่าใช้คำว่าตั้งใจมีเลยแหละมาตลอดปีกว่า ก็ไม่ได้ตรวจเรื่องภายใน ไม่ ไม่ ได้ ได้ ต ต ร ร ว ว จ จ เล เลย ย ครับ มาตั้งใจจะฝากไข่เพื่อคนที่2คนแรกกะมีเอง ใช่ค่ะ เซอร์ไพรส์เลย อ่า เซอร์ไพรส์ แล้วทำไงอ่ะ ก็ ต้องผ่าไหมอ่ะ คือเราก็ปรึกษาหมอเลยตั้งแต่วันนั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปปรึกษาโรงพยาบาลวางแผนการมีครอบครัววางแผนการมีบุตรมาแล้วก็ในโปรเซสปกติก็คือเจาะเลือดดูวัคซีนไวรัสตับอักเสบหัดเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยเช็คออกมาเสร็จแล้วก็จบเท่านั้นก็ไปลองธรรมชาติ หลังจากนั้นพอมาที่พรามปุ๊บเนี่ยเจอหมอภูลเกียรติอัลตราซาวด์เสร็จแล้วเจอเนื้องอก7 เซนใช่ไหมครับ ค่ะ 7 เซนเนี่ยมันคือใหญ่มาก เหมือนก้อนสบู่ ระยะเวลาจากโรงพยาบาลมาถึงที่พรามเนี่ยมันห่างกันแค่3 เดือนเพราะฉะนั้นเราก็นึกย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดสมมติว่าที่โรงพยาบาลเขามีขั้นตอนมาตรฐานแบบนี้แปลว่าเราอาจจะเจอเนื้องอกก้อนนี้ในตอน5 เซนหรือ4หรือ3หรือเท่านี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราจะได้รู้หมอคุณเกียรติก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะกระตุ้นไข่ก็ได้แต่ว่าหมอขอดูอาการเนื้องอกนี้ก่อนว่ามันจะเท่าเดิมใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง ยังไม่ฟันธงว่าต้องผ่ารอดูไปก่อน เราก็จะเสียเวลาในช่วงที่1 เดือนว่าความเป็นไปเป็นมาของ7 เซนเนี้ยจะเป็นยังไงต่อไปก็คือกลายเป็นว่าเราต้องพอสแบบการกระตุ้นไข่อะไรไว้ก่อนเลย ตื่นเต้นไหมคะช่วงเดือนนั้น ตื่นเต้นค่ะลุ้นว่าแบบวันที่มาหาหมออีกทีนึงจะโตขึ้นหรือจะอะไรยังไง ผมบอกว่าไม่ต้องทำยังไงใช้ชีวิตเหมือนเดิม เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งเจอตัวเนื้องอกตัวนี้ ไม่รู้ว่ามันเกิดมาจากอะไร และไม่รู้มันมาจากไหน ใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมก่อน เพื่อที่จะรู้ว่ามันจะใหญ่ขึ้นหรือมันจะเล็กลง ยังไม่สนิทกัน ยังไม่สนิทกัน เพิ่งเจอหน้า ใช่ ขอทำความรู้จัก1 เดือน ใช่ คือระหว่าง1 เดือนต้องเล่าก่อนว่า เนื้องอกตัวนี้มันคือเนื้องอกอยู่ที่ปีกรังไข่ข้างขวา เรามีเนื้องอกที่รังไข่ข้างหนึ่งแปลว่าข้างเนี้ยเราใช้ไม่ได้ เราอัลตราซาวด์เราไม่เห็นไข่ แต่ข้างเนี้ยมีไข่6 ใบ แปลว่าเราใช้ไข่ได้แค่6 ใบ คุยกับหมอว่าเราจะมีโอกาสมีลูกไหมถ้าเนื้องอกนี้ไม่หายไปหมอก็บอกว่าได้แต่ว่ามันน้อยเพราะฉะนั้นจากเกณฑ์อายุก็ดีหรือว่าเกณฑ์จำนวนไข่ก็ดี กลายเป็นสภาวะผู้มีบุตรยากไปโดยปริยาย งงเลย งง มาตอนแรก เลย คือ ว่ายังไงดี แค่จะเหมือนซื้อประกันฝากเอาไว้ในอนาคต ครับ อยู่ดีก็ได้ตำแหน่งใหม่เลย ผู้มีบุตรยาก หลังจากการประเมินร่วมกับหมอขอบคุณคุณหมอภูลเกียรติด้วยเพราะว่าเราปรึกษากันทุกขั้นตอนเรามีทางเลือกมีออปชันอย่างเช่นการเจอเนื้องอกวันแรกวันนั้น หมอทำมาเป็น3 เคสว่า ค่ะ ถ้าใหญ่ขึ้นให้ไปจัดการเนื้องอกก่อน ถ้าเท่าเดิมเริ่มกระตุ้นไข่แต่ถ้ากระตุ้นแล้วมันรับฮอร์โมนเนื้องอกนี้ใหญ่ขึ้นต้องหยุดและสุดท้ายถ้าเล็กลงซึ่งเป็นโชคดีมากหมอว่าเราก็กระตุ้นไข่พร้อมกับโฟกัสอาการไป ระหว่างรอแล้วเรารู้ปริมาณไข่ของเราตั้งต้นคร่าวๆแล้ว อย่างน้อยมี 6 และหมอก็อธิบายว่าถ้ามี 10เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ลูกเนี่ย 10% 10 ใบต่อ 1 คนปริมาณมาตรฐาน เราก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นน่ะก็ไม่ต้องรอแล้ว 1 เดือนเนี่ยงั้นก็ทำอีกซี่ไปเลย 1 เดือนผ่านไปอาย้อนกลับมาที่เนื้องอกแล้วเป็นยังไงต่อ 1 เดือนผ่านมาเช็คข่าวดีก็คือไอ้เนื้องอกตัวเนี้ยมันเล็กลงหมอก็เลยแอดซูมว่าเป็น ห่อเลือดคือมันเกือบจะหายไปเลย ก็เป็นอีกเซอร์ไพรส์หนึ่งหลังจากครั้งแรกที่เจอ7 เซนครั้งที่2ก็คือเหมือนเนื้องอกหายไปเลย แน่นอนแหละวันแรกเราอัลตราซาวด์เราไม่ได้แบบว่าไปเจาะชิ้นเนื้อ ใช่ ไปอะไรเราไม่มีทางรู้ว่า เป็น ที่เราเห็นนั่นคืออะไร ใช่หมอไม่อยากไปรบกวนก้อนเนื้อด้วยว่าถ้าเกิด ยังไม่อยาก เจาะไป ยุ่ง ปุ๊บ กับ มันเป็นอะไร เขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏกลายเป็นข่าวดีอีกหายไป หายไป กระตุ้นไข่ได้แล้ว พอเนื้องอกข้างเนี้ยหายไป เราก็มาซาวดูไข่ข้างขวาก็มีอีกประมาณ6 ฟอง
กลายเป็นว่าเรามี อ่า 12 เราก็เลยวางแผนกับหมอว่าเฮ้ยถ้าเรามี 12 แล้วอย่างเงี้ยเราก็เก็บกระตุ้นไข่แล้วเราก็ไม่อยากรอหมอเราทำแฝดไหม จากตอนแรกจะมาแค่ฝากไข่ลูกคนที่ 2 เปลี่ยนมาเป็นทำอีกซี่แล้วตอนนี้ก็บอกคุณหมอความต้องการคืออยากได้แฝด แฝดได้ไหม แฝด อะ ได้ ไร ไหม อย่างเงี้ย เรามีโอกาสไหมเพราะประเมินร่วมกับคุณหมอว่า ถ้าไข่10 ใบอะลุ้นลูก1คนนี่12 ก็ถ้า12หรือ10 ใบเราลุ้นลูก2 คนก็ได้นี่ก็มีโอกาสติด2ติด1หรือไม่ติดเลย แต่ท้ายสุดกระตุ้นมาแล้วได้เท่าไหร่คะ ต้องบอกว่าไข่หมิงอ่ะเขาโตช้าจากคนปกติในโดสปกติเราต้องเพิ่มยาเข้าไป เพราะด้วยอายุด้วยอะค่ะ จบกระบวนการกระตุ้นไข่มีไข่ทั้งหมดประมาณ 22 ก็ได้มาอีก 10 ใบ กลายเป็นว่า 22 เนี่ยใช้ได้ประมาณ 18 ใบ 18 ใบคือผ่านเกณฑ์ ผ่านที่มีคุณภาพนะ ที่มีคุณภาพ ครับ แต่ต้องไปเลี้ยงเป็นตัวอ่อนมาอีก ต้องไปผสมก่อน ผสมเสร็จแล้วได้ประมาณเนี้ย 10 ตัว ประมาณ 10 ตัว 12 ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ได้ข่าวว่ายังไม่พอยังไม่ฝังได้ตัวอ่อนมาแล้ว เก็บไว้ก่อน คือเรื่องของเรื่องคือพอเราตั้งเป้าชัด ว่า เจ เรา น จะ คุยกับหมอว่าเราจะ เอา เอาแฝ แฝ ด ด ก็เลยต้องใช้ตัวอ่อนเนี่ย2 ตัว ซึ่งโชคดีว่าเรามีจำนวนตั้งต้นของการผสมตัวอ่อนเนี่ยเยอะ แต่พอเลี้ยงไปถึงวันที่ 5 วันที่ 6 เนี่ยตัวอ่อนมันก็จะค่อยๆหายไป ทั้งหมดตัวโครโมโซมมา เหลือ ปรากฏา ตัวเดียว ได้ 1 ตัวที่ผ่านเกณฑ์ มันกลายเป็นว่าอ้าว ก็ไม่พอ จะเอาแฝด ก็ไม่พอ จะเอาแฝด คือเราคุยกันในระหว่างทาง เราคุยกัน ตอนที่ ว่า ตรวจโครโมโซมว่าเหลือ 2 โอเคจบ แต่ถ้าได้ 1 หรือว่าไม่ผ่านเลย เราก็แพลนว่างั้นเราก็ต้อง เรายังไม่ใส่ เรายังไม่ใส่ เข้าฝากแบงค์ไว้ก่อน เข้าธนาคารไว้ก่อน คือเราอยากมีลูก2 คน เรายังขาดอีกหนึ่ง ขันหนึ่ง กระตุ้นไข่อีกรอบ กระตุ้น เราก็ปรึกษาหมอเลยเพราะว่าถ้าเรายังไม่ใส่ได้ไหมและ อืม เรากระตุ้นต่อไปมันจะดีไหมหมอก็ให้คำปรึกษาว่าดีกระตุ้นไข่รอบที่ 2 เพราะฮอร์โมนรอบเก่าที่เรากระตุ้นมายังมีอยู่ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของคุณภาพมันไม่แย่ลงมันมีแนวโน้มที่จะขึ้น รอบ 2 ก็ย้อนกลับไปทำเหมือนรอบแรกใหม่ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือเริ่มมีความรู้แล้วว่าจะต้องผ่านอะไรมาบ้างทำอะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้ ตัดกลับมาที่ตัวอ่อนเลยจะลงได้ตัวอ่อนที่พร้อมจะฝังอีกกี่ตัวสำหรับการกระตุ้นไข่รอบ 2 นี้ อีก 3 ตัว แซงนี้มีสต็อก 4 ก็โอเคละแฮปปี้ พอเรามีโจทย์ว่าเราจะท้องแฝดคุณหมอเขาก็ลิสต์ไล่อธิบายว่าความเสี่ยงจะเกิด 1 2 3 4 นะ เรา2 คนรับได้หรือเปล่า แต่พอเราคุยกันว่าถ้าเรามาท้องตอนอายุ 40 กว่า ค่ะ ความเสี่ยงมันก็มีเช่นกัน เพราะว่าตอนนี้คุณแม่คือ ใช่ 39แล้ว 39 กว่าจะคลอดเสร็จ 40 กว่าจะมีคนที่ 2 ก็น่าจะต้อง 40 กว่า เพราะว่าไม่ใช่ 41 42 เป็นอย่างเร็วนะ มีหน้านี่คืออาจจะเป็นโจทย์หนึ่งด้วยที่ว่าอยากมีลูก 2 คน ครับ ก็เลยมาลงที่แฝดทีเดียวเลย ใช่ เพราะด้วยอายุของเราด้วย จาก 4 นี่คือคุณภาพเกรดเดียวกันไหมคะ เกรดเดียวกันเลย ทั้ง 4 ตัวอ่อน ทั้งสี่ เลย ตัวอ่อนเลย มันเท่ากันทุกอัน อ่าฮะ เท่ากันเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นตัวไหนก็ได้ ก็เลยเลือกใส่ด้วยการปรึกษาของนักวิทยาศาสตร์ คือเราพยายามตัดเลอร์ทุกอย่างที่สามารถเกิดขึ้นได้ออก ค่ะ กับลูกของเรา คือถามว่าเรื่องเงินเนี่ยมันเรื่องหนึ่งที่ต้องจ่ายเราก็แค่ขยันมากขึ้น แต่ว่าเรื่องคุณภาพชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะมาเกิดมันสำคัญกว่าเรื่องเงินนะ ผมว่าแบบ อันนี้คือทำทุกอย่างดีที่สุดเท่า ครับ ที่พึงจะทำได้ ครับ คำตอบจะออกเป็นยังไงก็น้อมรับ อ่า ปรากฏกลายเป็นข่าวดี ได้มาทั้งหมดคือ 4 ตัวอ่อนด้วยกัน ครับ คราวนี้พี่ว่านอกจากเลือกฟอร์มแล้วก็ต้องเลือกเพศ เพราะในนั้นเราจะรู้แล้วเราตรวจ ใช่ โครโมโซม ตัว กัน โครโม มา โซมหมดแล้ว รู้แล้วว่า X XY หรือ ใช่ XX มีอย่างละเท่าไหร่ใน คือโชคดีมากรอบแรกอ่ะ เป็นผู้หญิง1 คน อีก 3 หลังเป็นชาย 2 หญิง 1 สอง มันคือก็จะเป็น สองนะ ปัญหาก็เลยตาม ตามมา ก็มีสิ่งที่ให้ตัดสินใจใช้เวลาในการคิดนานมาก ตอนแรกมีของเดิม 1 เราต้องการอีก 1 จริงๆมาอีก 1เนี่ยเป็นเพศไหนก็ได้แค่อยากได้แฝด ค่ะ แล้ว ค่ะ คิดมาได้ยังไงว่าควรจะต้องใส่ XY XX ในปริมาณแบบไหน ก็ปรึกษาหมอนะว่าควรจะใส่อัน ยัง ไหน ไงดี มั ใส่เป็น มั อั เป็น น ห ไหน ลายองค์ประกอบมากฮะเพราะว่ามันไม่ใช่เราแค่เรา2 คน มันมีคุณพ่อคุณแม่อากงอาม่าปู่ย่าตายาย มีสภาพแวดล้อมอีก ก็ตกตะกอนมากันได้ ว่าก็หญิง 1 ชาย 1 ให้พี่สรุปก็คือว่าเราอยากมีลูก สอง 2 ค คน น ครับ ใช่ เราตั้งใจคนแรกจะมีธรรมชาติ อืม คนที่ 2 ตั้งใจแค่จะมาฝากไข่ ครับ ปรากฏเจอปัญหาระหว่างทางโน่นนั่นนี่กลายเป็นผู้มีบุตรยากซึ่งอายุค่อนข้างจะปลายๆแล้วคือจะ 40 ใช่ ก็เลยคิดว่าแฝดเป็นคำตอบ ครับ ทีเดียว 2 คนจบ แล้วก็มาจบที่คำตอบที่สวยงามมากๆ คือแฝดชายและหญิง ใช่ ด้วยการทำอิกซี่เพียงครั้งเดียว และ ครับ ครั้งแรกที่ใส่ตัวอ่อน ติดชายหญิงเลย ครับ
ตื่นเต้นตามไปด้วย เราอ่ะโชคดีด้วยการที่เราสมหวัง ค่ะ แต่คือจริงๆมันประกอบกับการที่เราปรึกษากับหมอกับนักวิทยาศาสตร์กับทางพรามเฟอร์ ใกล้ชิด ใช่ พี่ฟังแล้วเหมือนครอบครัวเลยอ่ะ คืออยากบอกนะครับคนที่ดูอยู่อ่ะตั้งใจจะมีลูกอ่ะเราต้องศึกษาข้อมูลนิดนึงเพราะที่เนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณหมอเนี่ยเขาปรึกษาเต็มที่ จริง เคยถาม อ่า บางคู่ที่มาที่เนี่ยบอกว่าเขาตั้งใจจะมาอีกซี่ ครับ คุณหมอก็ดูประเมินทุกอย่างทั้งอายุทั้งอะไร เราเริ่มจากง่ายไปยากดีไหมเรา ครับ เริ่มจากฉีดน้ำเชื้อก่อน คือถ้าเป็นในมุมของธุรกิจ อะไรที่มันสร้างผลประโยชน์ได้มากกว่าในมุมธุรกิจ แนะนำอัน เราก็ นั้น น่าจะแนะนำอันนั้น คือท้ายที่สุดแล้วการจะทำงานในวงการแพทย์ มันไม่ใช่คำว่าธุรกิจ ครับ มันตั้งอยู่บนพื้นฐานของคำว่าจรรยาบรรณ ครับ ฟังหลาย ๆ เคสมาแล้วประทับใจ ครับ ว่าเราแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุด ครับ ให้กับคนไข้จริง อืม ๆ ทุกเคสมาไม่จำเป็นต้องทำอีกซี่หรือบางเคสมาอาจจะไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย แค่ได้รับคำแนะนำบางอย่าง ใช่ แล้วกลับไปลองด้วยวิธีธรรมชาติด้วยซ้ำนะคะ อยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่มีบุตรยากแล้วก็อยากจะลองเข้ามาปรึกษาตามคลินิก คืออยากให้คนที่รู้สึกว่าพร้อมจะมีลูกแล้วหรือว่าก่อนที่จะอยากมี อยากให้เข้ามานัดแล้วก็เข้ามาคุยกับหมอเลยแทนที่เราจะไปคิดเองกัน2คนหรือว่าหาตามอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้นัดแล้วก็รีบเข้ามาเลยเพราะว่าเวลามันสำคัญ อย่าคิดว่าร่างกายคุณอะแข็งแรง ไม่เจ็บ อืม ไม่ป่วยไม่ไข้อะคือเราต้องให้หมอตรวจก่อน อืม ถ้าวันนั้นได้ตรวจเช็คที่โรงพยาบาล เราก็จะเจอเนื้องอกก่อนที่เราจะมาฝากไข่ ในทุกจังหวะของชีวิต ถ้ารู้ตัวว่าวันไหนการมีบุตร เป็นสิ่งที่คุณและครอบครัวของคุณอยากจะได้อยากจะมีรีบมาปรึกษาเร็วมากแค่ไหน ความง่ายก็จะเป็นมากขึ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะทั้งคุณแม่คุณลูก และใครอยากจะมีรอยยิ้มแบบนี้มีเรื่องราวดีๆในครอบครัวแบบนี้อย่าลืมนะคะ มาปรึกษากันได้ที่ Prime Fertility Clinic ค่ะ ที่นี่สามารถติดต่อสื่อสารได้หลากหลายช่องทางนะคะ คลิกไปที่ Facebook ก็สะกดตามนี้เลย แล้วก็สามารถสอบถามได้ทาง LINE นะคะ เช่นเดียวกับแอปพลิเคชันด้วยค่ะ วันนี้เรา 3 คนลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ครับ